สวัสดีครับท่านผู้ชมสิ่งสำคัญในการให้บริการของกรมท่าอากาศยานนั่นก็คือทุกคนต้องได้รับบริการที่ดีที่สุดอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยรวมถึงมีห้องน้ำที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างครบครันนอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทุกคนของกรมท่าอากาศยานยังพร้อมให้คำแนะนำและคอยอำนวยความสะดวกในทุกที่เพื่อมอบการเดินทางที่ดีที่สุดให้แก่ประชาชนเชื่อมต่อทุกมิติการเดินทางเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองหรือแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกและรวดเร็วอีกด้วยครับทุกท่านหมดกังวลได้เลยครับหากเลือกใช้บริการของกรมท่าอากาศยานเพราะเจ้าหน้าที่ทุกคนยินดีพร้อมให้บริการเสมอสวัสดีครับ